เลยว้าวลูกมะเดื่ออีกมุมหนึ่งของน้ำตกจากมุมนี้เราจะเห็นต้นมะเดื่อต้นนี้สวยมากที่จริงเดินขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นแอ่งน้ำเป็นบ่อน้ำอุ่นเป็นแอ่งอยู่แล้วมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละข้างบนจะเป็นแอ่งน้ำเป็นสีฟ้าๆอยู่ด้านบนน้ำที่ตกลงมาจะเป็นน้ำอุ่นนะคะเพราะข้างบนนี้จะเป็นน้ำบ่อน้ำร้อนน่ะว่างั้นเถอะไม่เชิงร้อนหรอกอุ่นๆตรงนี้ก็จะเป็นถนนไปนู่นนะคะชายแดนสปป.ลาวชายแดนไทยลาวน้ำใสมากลงไปเล่นได้น้ำตรงนี้ไม่ลึกช่วงสงกรานต์นี่คนจะเยอะมากๆเลยหืมอืมแค่หนวดขาลงมาขยับขาบ้างนั่งรถก็เนี่ยว่าตรงนี้จะต้นพึ่งลำดูได้เราจะไม่เดินขึ้นไปนะเพราะว่าเย็นแล้วเนาะเราไม่ถ่ายป้ายนี้หรือว่าเลยวัวดินเลย